โมความสามารถของมะถูกผ่านเก็บก้อนมานี่เก็บมานี่โอ้โหเนาะที่โหดเลยเนาะจะออกนี่มันเต็มรู้หมดที่ว่าอะไรพอเท่านั้นละมาไปด่างสิมันไปคัดลงคนห้องสิพอให้เก็บก็พอมันจะไปหาอย่างสีได้ใจแป้งป้าอีกนะมืออื่นกูทำไมมันพูดยางมาไหมมันจะเดี๋ยวกูบุกขี่รถมาใส่คือกันมาหอดก่อนถือไปก่อนช่องโมกนัวลูกกูบอครับโอ้เราเก็บเลยได้ต่อตัวนี้ออกเลยโอ้ยพี่น้องเลยมันเลยพี่น้องมันแล้วแบบนี้เราท่านหัวเขาเป็นสภาพแบบใดอยู่มันเลยพี่น้องมันนี่จุ่มโอ้ยพี่น้องมีมันขาแข็งมันเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเกิดได้ไงมะทำเคยพอโอ้ยลูกฝีแต่ว่าดอกมันงามให้ได้ลูกฝี
นี่เดี๋ยวมันออกมันดีออกจักดอกละเขาเบิดโอ้ยงามพี่น้องอะไรสักนี่มันกินดินอยู่พี่น้องก็สิตัวกินดินขึ้นเลยเฮ้ยมาพี่พี่น้องเห็นบ่ได้ท้าบ่เนาะโอ้ยบ่ได้ท้าสัมพี่น้องบ่ได้สวนในวนเลยกับทางมึงอ่ะบ้านนี่บ่จ้านี่กำลังสวดผูกเลยขึ้นมาจุ่มไปจุ่มงามแฮ่ว้ายดอกเป็นต้นหนึ่งโอ้ยดอกหักกันเอ้ยตะปุ้ยลงหักสรุปเพจเฮาพี่น้องมันเฮากับลูกพี่2 คนมันบนพี่น้องเฮ็ดปวกล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดปวกจ้าได้2 กระตาอยู่พี่น้องมันอยู่เก็บแต่จุ่มจนบานเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาสภาพเฮ็ดน่ะที่แรกเก็บก็งามอยู่เนาะเอาไปเอามามันบานเบิดที่บัดนี้
ปล่อยไปเด้อเอาไปอะไรอยู่บ่ครับเอาไปบ่อะไรก็จอดโอ้ย